มาดูกันว่าเจ้าจะยังกล้าทำเป็นเก่งอีกหรือ เร็ว ไม่ เกินไปข้าทุ่มเทความพยายามถึง10 ปีเพื่อฝึกฝนวิชาเคลื่อนไหวไม่เข้าล่องลอยให้ถึงขั้นสูงสุดเด็กสาวอย่างเจ้าจะเร็วกว่าข้าได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นเจ้ายังฟันดาบของข้าขาดในดาบเดียว ไม่มีอะไรอื่นนอกจากความเชี่ยวชาญ แคนสร้างควรอนาคตของสำนักเมครามโปรดอย่าทำใจหนักเลยเด็กสาวเจ้ามีพลังอยู่บ้างจริงๆแต่เมื่อเทียบกับข้าแล้วเจ้าก็เป็นเพียงตะกะแตนที่คิดจะขวางรถมาเท่านั้นข้าไม่คิดเลยว่าเวลาผ่านไปนานขนาดนี้แล้วเจ้าก็ยังคงมีฝีมือแค่นี้เมื่อคู่ท้าผู้นี้ประมาทเจ้าไปตอนนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นอันดับมุนดาว่าอันดับที่12นั้นได้มาอย่างไรจบแล้วหมอนี่กำลังเอาจริงแล้วแน่นอนว่าแม้แต่ยุงฟันก็ยังเอาชนะเขาไม่ได้ซึ่งเป็นผู้นี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอย่างแน่นอนตอนนี้ยอมแพ้ก็ยังไม่สายเกินไปเลิกพูดพร่ำได้แล้วฝีมือกระจอกของเจ้ามีแต่เจ้าเท่านั้นที่เห็นเป็นของล้ำค่าเมื่อก่อนข้าขี้เกียจแม้แต่จะฝึกมันด้วยซ้ำในเมื่อเจ้าอยากจะหาที่ตายเช่นนั้นข้าก็จะสนองความปรารถนาของเจ้านี่คืออันดับที่5กระบวนการดับควบคุมมังกรแม้ว่าจะไม่ได้ใส่คู่กับกระบี่คำรามมังกรเพียงแค่เรียนรู้พื้นฐานแม้แต่ปรมาจารย์ที่ติดอันดับ10 อันดับแรกของทำเนียบหมื่นกระบี่ก็ยังต้องระวังเด็กสาวเจ้าจะเอาชนะได้อย่างไรปีศาจเท่าที่ฝึกฝนมาหลายสิบปีรีพิลมาริโอหยุดพูดได้แล้วให้เขาได้เห็นชัดๆถึงวิชากระบี่มหาสุญญตาที่แท้จริงวิชาควบคุมมังกรพลังแห่งมหาสุญญตาหลอมรวมเข้าสู่ตัวกระบี่ก้าวสวรรค์นินกระบี่เคลื่อนอัศนีบาทมังกรศักดิ์สิทธิ์มันสังหารนี่มันปาฏิหาริย์อะไรกันมังกรเทพที่มีชีวิตทุกฟันขาดไปดาบเดียวเป็นไปได้อย่างไรวิชาควบคุมมังกรที่ข้าใช้ชีวิตทั้งชีวิตสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้และสร้างสรรค์ขึ้นมากลับทุกเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งเอาชนะได้ทุกทำลายลงเพียงเส้นกระบี่ลึกลับผู้นั้นเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนได้น้ำเหตุใดนางจึงสามารถใช้มันได้พวกคนโง่เขลาใจแคบแม้ว่าเซียนกระบี่จะลึกลับแต่ตำรากระบี่ของนางก็แพร่หลายข้าเรียนรู้เพิ่มเติมเมื่อข้าไม่มีอะไรทำเป็นไปไม่ได้ผู้ที่เชี่ยวชาญวิชาดาบสุญญากาศสูงสุดทั้งหมดมีนายคนหนักนางจะทำได้อย่างไรเจ้าคู่ข้าคือเจ้าคิดหรือว่าข้าจะให้โอกาสเจ้าเพื่อแจ้งข่าวชีเซนซูก่อนหน้านี้อาคงเจ้าตาบอดและโง่เขลาและกล่าวหาเจ้าผิดว่าไร้ประโยชน์ทั้งหมดเป็นความผิดเขาเองอาคงเจ้าสาบานนับจากนี้ไปอาคงเจ้าจะไม่เรียกเจ้าเช่นนั้นอีกเมื่อพิจารณาว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันโปรดยกโทษให้อาคงเจ้าสักครั้งเถิดได้ไหมใช่แล้วเหมียนพวกเราล้วนเป็นครอบครัวเดียวกันก็เหมือนฟันกับริมฝีปากการกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้โปรดยกโทษให้พวกเขาด้วยเพื่อเห็นแก่ท่านแม่ข้าจะยอมให้อภัยเจ้าอย่างไม่เต็มใจเดี๋ยวเจ้าคิดจะไปไหนเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าเราตกลงอะไรกันไว้ถูกต้องแล้วท่านเจ้าสำนักตวนพูดจะกล่าวไว้ไม่ใช่หรือว่าหากเจ้าแพ้เจ้าจะต้องเห่าเหมือนสุนัขเมื่อครู่ใครกันที่หญิงโยโสหังต่อหน้าข้าเจ้าสำนักผู้ทรงเกียรติจะไม่ยอมรับการเดิมพันที่พ่ายแพ้หรือเห่าสิถ้าเจ้าไม่เห่าวันนี้ก็อย่าหวังว่าจะจับไปอย่างสงบเลยโฮมพอมาประโยชน์ในวันนี้วันหน้าข้าจะต้องตอบแทนคือเป็นร้อยเท่าอย่างแน่นอนนี่คือยาโลหิตเป็นอย่างที่เจ้าต้องการขอบคุณท่านพ่อยาโลหิตเป็นยานี้สามารถรักษาที่ของซุมินได้แต่ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญในการฉีดพรานแทนระหว่างการรักษา
มิฉะนั้นจะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการรักษาของยาโลหิตวิญญาณ แล้วพวกเราจะไปที่ไหนได้ เพื่อตามหาผู้เชี่ยวชาญเช่นนี้มาช่วยพวกเราได้ แผนพวกนี้คือซาลดาบิลับเชิญพวกเราสำนักเสรีชนกำลังเข้าร่วมการประชุมทุกตาผู้ชนะจะมีโอกาสได้พบกับมหาเซียนกระบี่ จริงหรือหอคอยกระบี่เล่นลับ หากเราโชคดีพอ ที่จะได้เรียนรู้แม้เพียงกระบวนท่าเดียวจากเซียนกระบี่เช่นนั้นในยุทธภพหลังจากนี้ เราก็จะเดินได้อย่างไร้ความกลัว เพียงแค่10สุดยอดวิชาสูงสุดของหอซอนกระบี่ก็เพียงพอให้พวกเราศึกษาไปตลอดชีวิตแล้วข้าได้ยินมาว่ากระบี่ล้ำค่าที่สุดในยุคนี้กระบี่คำรามมังกรตั้งอยู่ที่ศาลาซอนกระบี่แห่งนี้หากข้าได้เห็นความงดงามของกระบี่คำรามมังกรข้าก็คงไม่มีวันเสียใจในชีวิตนี้ เมียนข้าหวังว่าเจ้ากับพี่ชายของเจ้าจะเข้าร่วมการประชุมทุกตาครั้งนี้ ข้ากำลังลงมือเพื่อช่วยท่านแม่ของข้าการชุมนุมกระบี่อะไรกันข้าไม่ไป เด็กสาวสารเลวคนนี้ เจ้ากล้าพูดกับท่านปู่ของเจ้าเช่นนั้นได้อย่างไร พูดว่าเจ้าถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมการประชุมทุกตา พี่สาวการประชุมตัวกระบี่คือความปรารถนาตลอดชีวิตของนักกระบี่ทุกคนคนอย่างพวกเราอาจจะใช้เวลาครึ่งชีวิตและยังคงไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นศาลาซ่อนกระบี่และปรมาจารย์แห่งวิธีกระบี่เหล่านั้นไปด้วยกันเพื่อเปิดโลกทัศน์ของเราดีไหม ซูเมียนมีพรสวรรค์โดดเด่นหากระหว่างการประชุมทุกตานางแสดงความสามารถโดดเด่นนางก็จะสามารถพบกับบุคคลนั้นได้ด้วยธรรมชาติผู้ที่ครอบครองยาถอนพิษ ใช่แล้วเหมียนน้องชายของเจ้าชื่นชมเป็นพิเศษ เจ้าสำนักกระบี่แห่งหอซ่อนกระบี่ถือซะว่าไปร่วมสนุกกับเขาหน่อยก็แล้วกัน เอาล่ะคำนวณเวลาแล้ว อาจารย์คงจะออกจากด่านเก็บตัวในไม่ช้า ไปดูสักหน่อยก็ไม่เสียหาย ยอดเขา เชิงจื้อเจ้ามาถึงแล้วมหาเซียนกระบี่การประชุมทุกตาจะจัดขึ้นในอีก3 วันข้างหน้า อวิกูเฉิงจื้อเจ้าหอสมบัติกระบี่ซ่อน สิทธิเข้าร่วมจากตระกูลคุณนานได้เดินทางมาถึงภูเขาเทียนเจวแล้วท่านตั้งใจจะไปสังเกตการพิธีหรือไม่สำหรับพิธีอันยิ่งใหญ่นี้ได้แจ้งสำนักเสรีชนให้เข้าร่วมแล้วหรือไม่พวกเราได้ส่งจดหมายไปแล้วตามคำสั่งของท่านอย่างไรก็ตามมหาเซียนกระบี่เหตุใดท่านจึงกังวลเกี่ยวกับสำนักเสรีชนมากนักไม่มีอะไรข้าจะเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ หน้าภูเขาเทียนเจาเวีย ที่นี่คือที่พำนักของอาจารย์หรือขอรับ นี่ไม่ใช่พี่น้องไร้ประโยชน์ของสำนักซิลยาวหรอกหรือใครให้ความกล้าหาญแก่พวกเจ้าให้มาเข้าร่วมกับประเมินสำนักของหอซ่อนกระบี่พวกเจ้าไม่กลัวที่จะทำให้ตัวเองเป็นตัวตลกหรือ นิ่งเชียวลูกป่าสกปรกของเจ้าสัตว์พี่สาวของข้าเอาชนะผู้ที่อยู่ในรายชื่อมวยกระบี่ได้สมาชิกอันดับที่12และ26นางไม่มีคุณสมบัติเจ้าที่เป็นคนทรยศมีคุณสมบัติหรือไม่เจอเจ้าไม่คิดข้าไม่คิดเลยว่าวิชาดาของเจ้าจะพัฒนาขึ้นมาทีเดียวผู้นี้มีเจตจำนงกระบี่ที่แข็งแกร่งมาก ให้ข้าแนะนำเขาบุคคลผู้นี้ก็คือผู้ที่อยู่ในอันดับแรกของรายชื่อหมื่นดับที่สิ้นสุดพรสวรรค์ได้วิธีแห่งกระบี่ของเขานั้นไร้เทียมทานเมื่อเขาอายุ12 ปีเขาก็เอาชนะคู่แข่งทั้งหมดในหมู่เพื่อนรวมกันได้แล้ว เจ้ายังจำหน้ากากนี้ได้หรือไม่ เจ้าข้าพ่อบุญธรรมของข้า ข้าต้องการให้เจ้าชดใช้ด้วยชีวิต พี่สาว การตายเพื่อข้าคือเกียรติอันสูงสุดของเจ้า กระบี่คำรามมังกรของข้า พี่ว่ากันว่าแซงกวนเจ้าจุนเป็นพ่อเลี้ยงของชีเซียนซูผู้นี้โดยสาธารณะแล้วเขาเรียกเขาว่าพ่อบุญธรรมตอนนี้แซงกวนเจ้าจุนตายแล้วพวก
เขาต้องแค้นพวกเราอย่างแน่นอน พวกเราต้องระมัดระวัง ผู้คนแห่งสำนักเสรีวางแผน สังหารสามีของข้า ข้าจะทำให้เจ้าชดใช้ด้วยเลือด สร้างกวนเต้าเฉิงช่วยเหลือทรราชก่อน และยังทำร้ายคนที่ข้ารักในภายหลัง การปล่อยให้เขามีร่างกายครบถ้วน ก็ถือว่าปราณีเขามากแล้ว เจ้ากำลังหาที่ตาย ห้ามต่อสู้ณสถานที่ประเมินการเข้าสำนัก มิฉะนั้น คุณสมบัติในการแข่งขันของเจ้าจะถูกเพิกถอน ท่านผู้อาวุธเซียน ผู้อาวุโสแห่งสำนักกระบี่ นี่มัน ท่านผู้อาวุโสเหอผู้อาวุโสแห่งสำนักกระบี่ แค่ทำไปตามพิธีอีกแล้วหรือเป็นแบบนี้ทุกปี ท่านผู้อาวุโสหยวน ผู้อาวุโสแห่งสำนักกระบี่ เราไม่เคยรับคนเก่งๆเข้ามาเลยสักปีสิทธิ์น้องตัวเองเจ้ามีความภาคเพียรอย่างแท้จริง ลองพยายามดูสิ มันย่อมดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเสมอ ว่ากันว่าท่านผู้อาวุโสตัวเองเป็นของสำนักหอซอนกระบี่เป็นผู้อาวุโสหญิงเพียงคนเดียวทว่าวิชดาของนางกลับธรรมดานางเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในสำนักกระบี่ซ่อนนางไม่มีสิทธิ์แม้แต่คนเดียว ข้าคิดว่านางเป็นคนเก่งกาจอะไรเสียอีก ยอดฝีมือดาบที่หาใครเทียบมิได้ ดูเหมือนว่าบุรุษยังคงเหนือกว่า สตรีก็ยังคงทำไม่ได้ ท่านผู้อาวุโสสูงสุดมาถึงแล้ว ท่านผู้อาวุโสสูงสุดการประเมินจะเริ่มขึ้นหรือไม่ ท่านผู้อาวุโสสูงสุด ผู้อาวุโสแห่งสำนักกระบี่ ให้มันเริ่มขึ้นการประเมินเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการพูดแน่ๆได้กระบี่เป็นทั้ง6 เล่มที่อยู่ตรงหน้าพวกเจ้าเป็นอาวุธเทวะที่ถูกสร้างขึ้นโดยสำนักกระบี่ซ่อนยิ่งเจ้าควบคุมกระบี่ได้มากเท่าไหร่ยิ่งพิสูจน์ได้ว่าพรสวรรค์ของเจ้าสูงขึ้นเท่านั้นในทางกลับกันเจ้าจะถูกคัดออกข้าจะไปก่อนจงไล่ขึ้นข้าจะไปพวกเขาแข่งขันคนต่อไปดูเหมือนว่าคุณภาพในวันนี้น่าเป็นหูจริงๆ ข้าจะไป วิชาควบคุมกระบี่พี่สาวเพชรวิชาควบคุมกระบี่ที่ท่านสอนข้ามันมีประสิทธิภาพจริงหรือ ท่านไม่ได้แค่อ่านมันและหนังสือนิทานบางเล่มใช่ไหม ถ้าข้าบอกให้เจ้าเรียนก็เรียนซะ อย่าได้ขัดคำสั่งข้าเชียว เอามาถ้าอย่างนั้น เก็บรากวิญญาณภายใน การเก็บพระวิญญาณภายใน รวบรวมแก่นแท้ภายนอก การรวบรวมแก่นแท้ภายนอก พิทักษ์แท่นวิญญาณ พิทักษ์แท่นวิญญาณ จิตขับเคลื่อนวัฏจักรจักรวาล เจตจำนงขับเคลื่อนวัฏจักรจักรวาลกระบี่ทะยานสู่สวรรค์อันว่างเปล่าเคลื่อนไหวตามใจข้า ควบคุมกระบี่1 เล่มมีคุณสมบัติสำหรับการเข้าสำนัก ยอดเยี่ยมข้าทำสำเร็จแล้ว เขาอยากที่นี่จริงๆแล้ว เยาวชนผู้นี้สอนได้ เสี่ยวชีช่างน่าทึ่งจริง แม้ว่าเขาจะควบคุมกระบี่1 เล่มได้ด้วยโชคเขาก็ยังคงเป็นขยะดูให้ดี The film was translated and narrated by M Media. ควบคุมกระบี่2 เล่มเข้าสู่สำนักแทนนายเจ้าเห็นไหมเจ้าขยะน้อยนี่คือช่องว่างระหว่างเจ้ากับข้าเข้าสู่สำนักแทนนายดูใต้ข้ากระโดดข้ามประตูมังกรอนาคตไร้ขีดจำกัด แค่ควบคุมดาบ2 เล่ม มีอะไรน่าภาคภูมิใจกัน ข้าไม่กล้าระดับการบ่มเพาะอันน้อยนี้ของข้าย่อมไม่อาจเทียบกับคุณชายชี่ได้พวกเจ้าทุกคนจงดูให้ดีให้ข้าแสดงให้พวกเจ้าเห็นว่าอัจฉริยะแห่งวิกิกระบี่ที่แท้จริงเป็นเช่นไร
คุมกระบี่4 เล่มได้รับการแต่งตั้งเป็นสิทธิส่วนตัวอะไรนะสิทธิส่วนตัวนี่คือสถานะสูงสุดที่สามารถทำได้ในการประเมินควบคุมกระบี่4 เล่มสมแล้วที่เป็นอันดับ8ในรายชื่อกระบี่10,000 เล่มถึงได้ทรงพลังขนาดนี้จริงด้วย ลูกไม้เล็กๆน้อย ดีนี่คืออัจฉริยะที่หาได้ยากในรอบพันปีเจ้าเต็มใจหรือไม่ที่จะรับข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าใส่หัวไประดับการบ่มเพาะของเจ้าไม่ลึกซึ้งเท่าของข้ามีคุณสมบัติมากกว่าเจ้าที่จะเป็นอาจารย์ของเขาเจ้ากำลังพยายามแข่งขันกับข้าหรือพวกเราไม่กล้าโดยธรรมชาติแล้วท่านผู้อาวุโสสูงสุดที่ท่านควรเลือกก่อนเจ้าหนูเจ้าเต็มใจที่จะเป็นสิทธิ์ของข้าหรือไม่ สิทธิเซียนสู่คารวะท่านอาจารย์ ยอดเยี่ยมคุณใช้ที่จริงๆแล้วถูกเลือกโดยท่านผู้อาวุโสสูงสุดสมแล้วการประจบสอบพอของนั้นถูกต้องแล้วโซเมียนโซชีการทำให้สิทธิส่วนตัวของท่านผู้อาวุโสสูงสุดขึ้นเครื่องตอนนี้มาดูกันว่าจะทายอย่างไร ท่านอาจารย์สิทธิ์มีเรื่องจะขออีกเรื่องหนึ่ง พูดมา พวกสำนักเสรีพี่น้องสกุลสู่สังหารพ่อบุญธรรมของสิทธิ์อย่างโหดเหี้ยมสิทธิ์วอนท่านอาจารย์โปรดให้ความเป็นธรรมแก่สิทธิ์ด้วย เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรบุคคลที่โหดร้ายเช่นนี้ไม่เหมาะสมอย่างชัดเจนสำหรับการเข้าสู่สำนักกระบี่ซ่อนของเราผู้จ้าทุกคนมาอย่างไรท่านผู้อาวุโสสูงสุดผู้ถูกต้อง การประเมินเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เราเน้นความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมท่านผู้อาวุโสสูงสุดการกระทำของท่านอาจจะดูเผด็จการไปหน่อย ครอบนำหรือในสำนักกระบี่ซ่อนกฎของข้าคือกฎ เจ้า หากพวกเราไม่สามารถเข้าศาลาซ่อนกระบี่ได้สำนักเสียวยาวของพวกเราก็จะจบสิ้นไม่ข้าผ่านการประเมินแล้วเจ้าจะสามารถด้วยประโยคเดียวปฏิเสธความพยายามทั้งหมดของข้าได้อย่างไร ดูสิท่านใดเพราะข้าคือท่านผู้อาวุโสสูงสุดแห่งสำนักกระบี่ซ่อนเหตุผลนี้ไม่เป็นที่ยอมรับหรือ เจ้ามีสิทธิ์อะไรข้าจะบอกเจ้าเดี๋ยวนี้เพราะเจ้ามันขยันและข้าคืออัจฉริยะที่สวรรค์เลือกสรรเพราะข้าควบคุมดาบได้4 เล่มในขณะที่เจ้าควบคุมได้แค่ดาบเล่มเดียวเจ้าแค่ผ่านการทดสอบระดับต่ำสุดของสำนักเจ้าก็เป็นแค่คนธรรมดาแต่ข้าคือสิทธิ์ส่วนตัวที่ท่านผู้อาวุโสสูงสุดแต่งตั้งเจ้าเป็นใครเจ้ากล้าดียังไงมาเทียบกับข้า ท่านผู้อาวุโสสูงสุดท่านจะไม่หยุดเรื่องนี้หรือ หยุดอะไร สิทธิ์ของท่านมีพฤติกรรมที่หยิ่งพยองและเผด็จการท่านจะไม่สั่งสอนเขาหรือ สิทธิ์ของข้าผมบอกไปเมื่อครู่ว่าเขามีความบาดหมางกับพี่น้องคู่นั้นบุคคลผู้นี้สังหารพ่อบุญธรรมของเขาอย่างโหดเหี้ยมการที่เขาไม่ลงมือก็ที่ว่าไม่ตามมากแล้วถูกต้องแล้วหากไม่ใช่เพราะการประเมินในตอนนี้คุณชายชีคงจักกระบี่เขาใส่พวกเขาไปนานแล้ว นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นสามีของข้าจะต้องไม่ตายเปล่าด้วยน้ำมือของเจ้าข้าจะทำให้เจ้าสำนักเสรีต้องฝังทั้งสำนักไปพร้อมกับเขา สร้างคนเท่าฉันดูหมิ่นแม่ของข้าก่อนเจ้าทำเกินไปแล้ว ขยะถึงตาเจ้าพูดแล้วหรือ เจ้า พอได้แล้ว เรื่องนี้จบลงตรงนี้ อะไรนะท่านผู้อาวุโสเองหรือว่าท่านตั้งใจจะรับพวกเขาเป็นศิษย์ ถูกต้องแล้วข้าตั้งใจจะรับพวกเขาทั้งสองเป็นศิษย์พวกเจ้าทั้งสองยินดีที่จะเป็นศิษย์ของข้าหรือไม่ ข้าไม่ได้ยินผิดไปใช่ไหมท่านต้องการรับพวกเขาเป็นศิษย์หรือ ท่านเป็นผู้อาวุโสของสำนักกระบี่ซ่อนท่านต้องการเคลียร์ทุกชิ้นหรือ ๆข้ายังไม่ได้ควบคุมกระบี่ของข้าเลย เคลียร์อย่างเจ้าเข้าใจการควบคุมกระบี่ด้วยหรือ เรื่องการควบคุมกระบี่นั้นข้าเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากในรอบศตวรรษ เจ้าได้ยินไหมนางบอกว่านางเป็นอัจฉริยะเจ้าเชื่อหรือเจ้าเป็นอัจฉริยะที่หาใครเทียบไม่ได้หรือ Translated and ถ้าเช่นนั้นข้า narrated by M. ถ้าเช่นนั้น Media. ข้าก็ต้องเป็นยูกูเทคกระบี่ หยุ่นเหอะวิธีการพูดของลูกสาวเจ้านางเก่งเรื่องการรับขนาดนี้เลยหรือข้าเชื่อในตัวลูกสาวของข้านางไม่ได้โอ้อวดนางจะทำได้หรือเด็กสาวคนนี้หน้าซีดเซียวและผอมบางดูเหมือนไม่ที่เหี่ยวเฉานางดูไม่เหมือนอัจฉริยะที่หาใครเทียบได้เลยนางดูไม่เหมือนอัจฉริยะที่หาใครเทียบได้เลย ขยะเว้นแต่ว่าวันนี้เจ้าจะเป็นอัจฉริยะแห่งวิธีดาบผู้นั้นจริงๆที่สามารถทำให้ท่านอาจารย์ตกใจได้มิฉะนั้นแม้แต่ท่านผู้อาวุโสเองก็ไม่อาจปกป้องเจ้าได้ คนต่ำต้อยอาจเสียชีวิตเพราะพูดมากเกินไป
นี่ไม่ใช่กระบี่6 เล่ม ที่อาจารย์ให้ข้าเล่นหรอกหรือ อาจารย์ การควบคุมกระบี่นี้ มันไม่ง่ายเหมือนการชักว่าวหรอกหรือ มันไม่ง่ายเลย เป็นเพราะพรสวรรค์ของเจ้าสูงเกินไป ในเวลาอันสั้นเช่นนี้ดาบพิเหล่านี้ยอมรับเจ้าเป็นนาย และเชื่อฟังคำสั่งของเจ้า ควบคุมกระบี่ มันจะยากอะไรกัน มันไม่อยากหรือเจ้าควรรู้แม้แต่คุณชายชีก็ยังควบคุมกระบี่ได้เพียง4 เล่มเจ้าก็อยากเช่นหนึ่งกำลังโอ้อวดอย่าไม่อายุที่นี่ถ้าอย่างนั้นก็รีบใส่หัวไปซะอย่ามาเสียเวลาของทุกคนหากเจ้าสามารถควบคุมกระบี่ได้สำเร็จข้าจะกินกระบี่เล่มนั้นเจ้าก็ยัดเลยเจ้ายังกล้าฝันที่จะเข้าสำนักกระบี่อีกหรือ พี่สาว ดูให้ดี ควบคุมกระบี่ นี่คือวิธีที่ควรควบคุม วิหกเพลิงเต่าทมิน หานกวงหลิงซู ชิงหมิงคำรามังกร จงทำตามคำสั่งข้า ขึ้นมา ข้าคิดว่าเจ้าจะปล่อยท่าไม้ตายอะไรออกมาสิแค่นี้เองหรือเจ้าควบคุมมันได้ดีมากคราวหน้าอย่าควบคุมมันอีกเลยได้ไหมไม่ต้องพูดถึงการควบคุมกระบี่เลยการแสดงฝีมือที่น่าอภัยของเจ้าช่างน่าจริง ขยะก็คือขยะ ไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จอะไรได้ เสแสร้งก็เหมือนน้องชายของนาง ทั้งคู่เป็นขยะ นางจะเป็นแค่คนธรรมดาจอลิงลิงหรือ หยุดเสียเวลาพวกเราเสียทีควบคุมกระบี่ล้มเหลวไม่ผ่านการคัดเลือกคนต่อไป เกิดอะไรขึ้น หานกวง ขึ้นมา วิหกเพลิง จงทำตามคำสั่งข้า ไป ที่ตกค้างของข้ายังไม่หายไป เต่าทมิน จงชักฝัก ออกมา ออกมา รีบลงมาได้แล้วหยุดทำให้ตัวเองขายหน้าเสียทีหยุดเสียแรงเปล่าเจ้ากำลังพยายามทำให้พวกเราหัวเราะจนตายหรือไงหยุดทำให้ตัวเองขายหน้าเสียทีอย่าเสียเวลาของทุกคนเลยลงไปลงมา ลงไป เป็นไปไม่ได้ กระบี่พวกนี้ต้องมีปัญหาแน่ ข้าขออีกครั้ง แม้เจ้าจะลองเป็น100 ครั้งเจ้าก็ยังคงไม่สำเร็จความสามารถของเจ้าไม่เพียงพอแม้เจ้าจะดื้อดึงต่อไปมันจะได้ประโยชน์อะไร การแข่งขันจำกัดเวลา ไม่ใช่จำนวนครั้งที่พยายาม ถ้าท่านให้นางลองอีกครั้งจะเป็นอย่างไร ในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าจะให้โอกาสนางเป็นครั้งสุดท้ายหากนางล้มเหลวอีกครั้งก็อย่าโทษข้าเลยที่ต้องขับไล่นางออกไปเอง พวกเจ้ากำลังซุกซนอีกแล้วใช่ไหม เอาล่ะ ถ้าพวกเจ้ายังไม่เชื่อฟัง ข้าจะหักพวกเจ้าทั้งหมด ข้าจะให้พวกเจ้า โอกาสสุดท้าย ดูเดี๋ยวเข้าไอ้ขยะนี้กำลังเริ่มอีกแล้วหยุดเสียแรงเปล่า ยังไม่ยอมแพ้อีกหรือ ลูกสาวของจียุนเหอ มีสติไม่สมประกอบจริง 6 กระบี่รวมใจ ใจข้าคือกระบี่ สามารถทำลายทุกการป้องกัน ขึ้นมา เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นควบคุมกระบี่6 เล่มนี่คืออัจฉริยะที่แท้จริงแห่งวิธีกระบี่ ๆ นางเป็น1 ใน 10,000จริง ๆ อัจฉริยะที่หาใครเทียบไม่ได้ ข้าไม่ได้โกรธ พวกเจ้ากำลังดื้อรั้น พวกมันเป็นกระบี่เทพไร้เทียมทาน6 เล่มนี่นา พลังของข้ามีเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ข้าไม่สามารถควบคุมพวกมันได้นานเกินไป คนไร้ประโยชน์ก็คือคนไร้ประโยชน์ เจ้าไม่ผ่านการประเมินเลยแม้แต่น้อย เลวไหลสิ้นดี พี่สาวของข้าควบคุมกระบี่ได้6 เล่มนางโดดเด่นกว่าพวกเจ้าทุกคน ตามกฎการประเมินของสำนักกระบี่ ต้องทนทานได้10 อึดใจจึงจะนับว่าผ่าน คนไร้ประโยชน์ผู้นี้ทนได้แค่3 อึดใจเท่านั้น ไม่ผ่านคุณสมบัติโดยสิ้นเชิง ถูกต้อง The film was อยู่ translated ได้ไม่ถึง10 ลม and หายใจด้วยซ้ narrated ำ by นั่นมันการควบคุมกระบี่แบบไหนครับมันไม่เป็นไปตามกฎจริงๆกระบี่ทั้ง6 เล่มมีจะต้องมีปัญหาบางอย่างแน่ๆ
พวกลับนี้ไม่นับควบคุมกระบี่ล้มเหลวไม่ผ่านการคัดเลือก เจ้ากล้าทำเช่นนี้ได้อย่างไร ท่านทำแบบนี้ได้อย่างไร นี่มันไม่ยุติธรรม คนไร้ประโยชน์ก็คือคนไร้ประโยชน์ พวกเขาไม่สามารถสร้างปัญหาอะไรได้ เจ้าคิดว่าเจ้ากู้ควรที่จะเข้าสู่ศาลาซ่อนกระบี่หรือหน้าขันสิ้นดี ท่านผู้อาวุโสสูงสุดได้กล่าวแล้วหากใครกล้าดับเจ้าพวกเขาก็จะกลายเป็นศัตรูกับท่านเจ้าไม่สามารถเข้าสลากิจกระบี่ได้สำนักเซียวเหยาเขาเรารับความพินาศได้เลย นิ่งเชียวเจ้าช่างมีเจตนารายการทิ้งๆนี้ได้อย่างไร เจ้าเป็นสมาชิกของสำนักเซียวเยาอยู่แล้วสิทธิ์ ข้าเคยเป็นแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้ข้าเป็นคนของตระกูลสีแล้ว อย่างไรเสียเขาก็เป็นสุนัขของข้า และยังมีเจ้านาย ส่วนเจ้า ข้าอยากจะดูว่าใครจะกล้ารับเจ้าเข้าไป คุณชายที่พูดถูกเพื่ออย่างเจ้าไม่มีใครต้องการเจ้าหรอกแม้แต่มาลินไรนา พวกเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่สุนัข เจ้าคิดว่าทุกคนเป็นเหมือนเจ้าหรือไง ที่กระหายผู้ชายขนาดนั้น ในเมื่อเจ้าชอบมากขนาดนั้นทำไมไม่ให้คุณชายฉีเอาเจ้าอีกสัก2-3 ครั้งล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปจัดการเรื่องส่วนตัวของพวกเจ้าซะ เจ้าน้องสารเลวเจ้ากล้าดียังไงมาใส่ร้ายชื่อเสียงของคุณชายชีและข้าเจ้ากำลังหาที่ตาย ปากกล้า หากท่านไม่สามารถเข้าหอสมบัติกระบี่ซ่อนได้สำนักเสรีก็จบสิ้นความพยายามทั้งหมดของเราจะได้ผลหรือ ใครบอกว่าไม่มีใครรับนางเป็นศิษย์ พวกเจ้า2 คน เจ้าอาจเป็นศิษย์ของข้า เจ้าไม่กลัวหรือว่าจะทำให้ผู้อาวุโสสูงสุดไม่พอใจ ทำให้เขาขุนเคือง นักดาบใช้ดาบของตน เพื่อค้ำจุนภูผาและลำน้ำที่กำลังจะพังทลาย และเพื่อปกป้องความดีงามของโลกมนุษย์ ส่วนข้าเสี่ยอิง สิ่งที่ข้ารังเกียจที่สุด คือการที่พวกเจ้าใช้ดาบในมือ เพื่อกดขี่ผู้อ่อนแอ พวกเจ้า2 คน ยินดีที่จะเป็นศิษย์ของข้าหรือไม่ แน่นอนว่าพวกเรายินดี ผู้อาวุโสเจียอิง ข้านับถืออุปนิสัยของท่าน แต่ซูเหมียนได้มีอาจารย์คนใหม่แล้ว ดังคำกล่าวที่ว่าบ่าวรับใช้คนหนึ่งไม่อาจปรนนิบัติ2 นาย ข้าซูเหมียน ไม่อาจรับอาจารย์คนที่2ได้อีกแล้ว เหมียนไปมีอาจารย์ตั้งแต่เมื่อไหร่ เรื่องมันยาว ขาของข้าสามารถฟื้นตัวได้ อาจารย์ก็มีส่วนร่วมด้วย ท่านอาจารย์ที่เด็กสาวคนนี้พูดถึง คงเป็นนักดาบพเนจร ระดับต่ำๆ ก็แค่นั้นแหละ เดิมทีก็เพื่อ ช่วยพี่น้องคู่นี้ให้พ้นภัย รับศิษย์คนหนึ่งก็เหมือนรับอีกคน เช่นนั้นซูชิ เจ้าเต็มใจที่จะเป็นศิษย์ของข้าหรือไม่ แน่นอนว่าข้ายินดีสิทธิซูชิคารวะท่านอาจารย์ ดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจะเป็นศิษย์เอกเพียงคนเดียว ในห้องโถงของข้า พรสวรรค์ของซูชินั้นด้อยเขาทำได้เพียงรับผู้อาวุโสหญิงที่อ่อนแอที่สุดเป็นอาจารย์ยิ่งไปกว่านั้นการทำเช่นนี้ทำให้เขาได้ลงเกินที่ซินโซผู้เป็นคนของฝ่ายผู้อาวุโสสูงสุดแม้ว่าเขาจะได้รับเลือกเป็นศิษย์ส่วนตัวนับจากนี้ไปเขาก็จะถูกรังแกเท่านั้น ท่านอาจารย์นาง ผู้อาวุโสจิวอิงหากเจ้ายังคงดื้อรั้นเช่นนี้ก็อย่าโทษสิทธิของเจ้าที่ไม่ปราณี ข้าเสี่ยอิง กระทำอย่างเที่ยงตรง และมีเกียรติมาโดยตลอด ความโปรดปรานของท่านผู้อาวุโสสูงสุด ท่านควรเก็บไว้เองเถอะ เมื่อได้ลงเกินผู้อาวุโสสูงสุดแล้วพวกเจ้าก็รอความตายได้เลยท่านเจ้าสำนักมาแล้ว การประเมินครั้งนี้ผู้คนจากสำนักเสรีชนทำผลงานได้พลางๆเหตุใดเซียนกระบี่จึงใส่ใจมากนัก เจ้าสำนักโปรดปรานท่านผู้อาวุโสสูงสุดมาโดยตลอด หากท่านผู้อาวุโสสูงสุดร้องเรียน ข้าคงรับมือไม่ไหว ซูเหมียนและซูชิอยู่ที่นี่นานไม่ได้ ท่านเจ้าศาลา สิทธิ์ส่วนตัวของข้าได้ถูกเลือกแล้ว ข้าจะพาพวกเจ้ากลับไปที่ภูเขาเทียนเจียวเดี๋ยวนี้ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการประลองดาบในอีก3 วัน กระบี่เซียนมาแล้วท่านกระบี่เซียน กระบี่เซียน ท่านกระบี่เซียนข้ามาเซียนกระบี่ คารวะท่านกระบี่เซียน เมนูนั้นดีไปไหนแล้ว สารเมฆาน้ เรามาถึงแล้ว นี่คือที่พวกเจ้าจะอาศัยอยู่ ท่านอาจารย์ทำไมที่นี่ถึงสุดโทรมขนาดนี้ สุดโทรมการบำเพ็ญเพียรของนักดาบเน้นการอดทนต่อความยากลำบาก ดังคำกล่าวที่ว่าเมื่อสวรรค์จะมอบภาระอันยิ่งใหญ่ให้แก่ผู้ใด ยอมต้องทรมานจิตใจและความมุ่งมั่นของผู้นั้นก่อนทำให้กล้ามเนื้อและกระดูกอ่อนล้าหิว เอาล่ะ เป็นความจริงที่ว่าข้าไม่ได้รับสิทธิ์มานานแล้ว
และที่นี่ก็ไม่มีคนอยู่อาศัยมานาน จึงเป็นอย่างที่เห็น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรที่นี่แม้จะเรียบง่าย แต่ก็สงบเงียบเป็นเลิศ เป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการบำเพ็ญเพียร เราแค่ต้องทำความสะอาดมันเล็กน้อย การประลองดาบจะเริ่มในอีก3 วันศิษย์ใหม่ของท่านผู้อาวุโสสูงสุดคนนั้นข้าไม่รับประกันว่าเขาจะไม่หาทางแก้แค้นโดยใช้เส้นสายข้าต้องหาคัมภีร์ดาบระดับสูง2 เล่มให้พวกเขารับหอกก่อนออกศึกก็ยังช่วยได้ เมนูคนนี้ช่างขี้ลืมเสียจริงข้าบอกนางว่าเมื่อนางไปถึงศาลาเก็บดาบแล้วนางควรจะมาหาข้าผู้เป็นอาจารย์ทันทีแต่เกิดอะไรขึ้นนางวิ่งเร็วกว่าจะตายเสียอีกข้าคือมหาเซียนกระบี่แต่ข้ากลับต้องออกตามหาผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาอุตส่าห์ลงเข้าไปซื้อสันจาเจียมที่นางชอบเมนูคนนี้นางคงจะซาบซึ้งจนน้ำตาไหล คุณชายชีทานไม่เป็นไรใช่หรือไม่พวกเขามีปรมาจารย์คอยช่วยเหลือเราไม่ควรอยู่ที่นี่นาน วันนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อน การประลองกระบี่จะมีขึ้นในอีก3 วัน ถึงตอนนั้นข้าจะส่งเจ้าไปปอโลกด้วยตัวเอง ถ้าเจ้าไม่ไปตอนนี้ข้าจะส่งเจ้าลงนรกเดี๋ยวนี้อาจารย์ข้าหิวแล้ว เมียนเมียน อาจารย์ เมียนเมียนกินช้าๆหน่อยไม่มีใครแย่งเจ้ากินหรอก อาจารย์นี่มาจากชี้เผ่าใจแห่งหลงเฉิงซานจาเคลือบน้ำตาลใช่ไหมข้ารู้ว่าท่านดีกับข้าที่สุด เมียนเมียนข้าผู้เป็นอาจารย์ของเจ้าสิ้นสุดการเก็บตัวก่อนกำหนดเพื่อล้างพิษให้เจ้าโดยเฉพาะและช่วยให้เจ้าฟื้นฟูฝีมือทั้งหมดให้เร็วที่สุดในงานประลองดาบอีก3 วันข้างหน้าเจ้ายังคงต้องพิสูจน์ตัวเองตราบใดที่เจ้าคว้าอันดับ1ได้ข้าผู้เป็นอาจารย์ของเจ้าจะประกาศให้โลกได้รับรู้ว่าเจ้าคือศิษย์ของข้าอีจันฟงและยังเป็นของหอคัมภีร์กระบี่ซ่อนและยังเป็นเจ้าหอคัมภีร์กระบี่ซ่อนคุณต่อไปด้วยอาจารย์ไม่ต้องห่วงการประชุมประลองกระบี่ข้าจะต้องคว้าอันดับ1ในการประชุมประลองกระบี่ให้ได้แล้วข้าจะเหยียบฉีเซียนสวีไอหมานั่นไว้ใต้เท้าของข้าคนผู้นี้เป็นใครกันแน่ ดูเหมือนเขาจะมีตำแหน่งสูงในหอซ่อนกระบี่เหมียนเหมียน พี่สาว เหมียนเหมียนเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ข้าไม่เป็นไรพิษในร่างกายของเจ้าถูกขับออกมาจนหมดสิ้นแล้วอย่างไรก็ตามอวัยวะภายในของเจ้าถูกพิษกัดกร่อนมานานเกินไปแม้ว่าฝีมือของเจ้าจะฟื้นฟูเต็มที่แล้วแต่ร่างกายของเจ้าก็ยังคงอ่อนแอมาในงานประลองดาบตัวแค่ทำเท่าที่เจ้าทำได้ไม่อาจารย์ข้าต้องได้อันดับ1ให้ได้ช่างคือเมื่อเจ้ารู้ตัดสินใจแล้วแม้แต่ราชสวรรค์ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้พลังปราณแท้ของข้าในวันนี้ข้าใช้ไปมากเกินไปแล้วข้าผู้เป็นอาจารย์จะกลับไปพักฟื้นก่อนสัก2 วันขอบคุณท่านอาจารย์ข้าไปแล้วพบกันที่งานประลองดาบสำหรับความเมตตาที่แสดงให้เห็นในวันนี้ยุนเหอซาบซึ้งใจตลอดไปข้าขอถามได้ไหมว่าท่านคือใครผู้อาวุโสเจ้าแค่ต้องจำไว้ว่าในหอคัมภีร์กระบี่ซ่อนทั้งหมดนี้ข้าคือผู้มีอำนาจตัดสินใจหอซ่อนกระบี่ผู้อาวุโสสูงสุดไม่ได้เป็นคนตัดสินใจหรือเจ้าไม่เป็นไรนะพวกเราไม่เป็นไรเมื่อครู่นี้มีปรมาจารย์ท่านหนึ่งช่วยพวกเราไว้ดีแล้วแต่ว่าท่านอาจารย์ผู้นี้ไปไหนแล้วข้าอยากจะขอบคุณท่านด้วยตัวเองท่านจากไปแล้วเมื่อครู่นี้ผู้อาวุโสเสี่ยอิงไปที่ไหนการประลองวิชาดาบกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเดิมทีข้าอยากจะหาคัมภีร์ดาบที่เข้าใจง่ายให้พี่น้องคู่นั้นได้ดูแต่ข้ากลับได้มาแค่นี้วิชาดาบแห่งความโกลาหลปัจจุบันผู้ที่เชี่ยวชาญวิชากระบี่แห่งความโกลาหลมีเพียงผู้ก่อตั้งในตอนนั้น
ท่านปรมาจารย์กระบี่ และผู้ที่อยู่อันดับสูงสุดในทำเนียบหมื่นกระบี่ ข้าเกรงว่าเหมียน และเสี่ยวซีจะไม่มีพรสวรรค์นี้ เวลากระชั้นชิดข้ามีเวลาสอนเจ้าเพียงแค่คาถาเคล็ดวิชากระบี่ง่ายๆเจ้าจะเข้าใจได้มากแค่ไหน ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเจ้า เมื่อครั้งที่ความโกลาหลเริ่มแยกจากกันแก่นแท้ของกระบี่ถูกบรรจุอยู่ภายในหยินหยางบรรจบกัน พลังแห่งความโกลาหลกระบี่ทำลายความโกลาหลก่อกำเนิดฟ้าดิน ใช้ความโกลาหลเป็นต้นกำเนิดกระบี่ควบคุมจักรวาลนี่คือวิชากระบี่แห่งความโกลาหลเจ้าเห็นชัดเจนแล้วหรือไม่ ทำไมท่านเจ้าสาลาอวีกูยังไม่มาอีก เขาควรจะมาแล้วพวกเขาว่ากันว่าเมื่อวานนี้เขาถูกท่านจอมกระบี่เรียกตัวไปเพื่อหารือเรื่องบางอย่างเขายังไม่ออกมาเลย พี่น้องคู่นั้นกล้าปรากฏตัวจริงๆซูเจ้าต้องสั่งสอนพวกเขาให้ดี เจ้าบอกว่ามีปรมาจารย์ ลา แอบช่วยพวกเขาอยู่ใช่หรือไม่ถูกต้องมิฉะนั้นตอนนี้พวกเขาคงจะกลายเป็นวิญญาณใต้ของกระบี่ไปแล้ว ท่านอาจารย์ คนผู้นั้นยังไม่ปรากฏตัวด้วยซ้ำแต่พวกเขากลับบังคับให้เราต้องถอยร่นอย่างต่อเนื่องพลังของพวกเขาน่าจะแข็งแกร่งมาก มันจะส่งได้แค่ไหนกันเชียวมันจะส่งกว่าของข้าได้หรือ แน่นอนว่าของท่านสูงกว่า นี่คือเพลทวิชาลับของสำนักหลังจากฝึกฝนมันจะทำให้ความพยายามในการฝึกฝนของเจ้าได้ผลเป็น2 เท่าหรือความพยายามเพียงครึ่งเดียวการประลองกระบี่ครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งหากเจ้าชนะเลิศเกียรติภูมิของข้าในสำนักก็จะส่งยิ่งขึ้นไปอีกดังนั้นความสำเร็จคือทางเลือกเดียวความล้มเหลวเป็นสิ่งต้องห้ามผู้ที่ขวานทาน สิทธิ์เข้าใจแล้ว สิทธิ์เข้าใจแล้ว ด้วยเคล็ดวิชาที่ท่านอาจารย์ถ่ายทอดให้พรจากวิชาลับของสำนักซูเหมียนและซูฉีข้าจะรอดูว่าพวกเจ้าจะตายยังไงพวกเขาหนีรอดจากภัยพิบัติเมื่อวันศืนวันนี้พวกเขาจะต้องตายบนเวทีประลอง 2 วันที่ผ่านมาซูเหมียนเอาแต่นอนหลับไปทั่วตลอดเวลาค่อนข้างเกลียดคร้านอย่างไรก็ตามข้าได้ยินมาว่าซูชิได้ฝึกฝนกระบี่อย่างขยันขันแข็งมีความก้าวหน้าอย่างมากเขาก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่วิชากระบี่เป็นเพียงการเล่นของเด็กเดี๋ยวข้าจะให้พวกเขารู้ว่าวิชากระบี่ที่แท้จริงคืออะไรการประลองกระบี่ครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนหลักวิชากระบี่ผู้ชนะจะได้รับการสอนวิชากระบี่จากท่านจอมกระบี่ด้วยตนเอง ข้ามีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิด หากข้าได้รับการชี้แนะเพียงไม่กี่กระบวนท่าจากท่านปรมาจารย์กระบี่นั่นจะไม่ใช่หนทางสู่ความสำเร็จโดยตรงหรอกหรือ ข้าได้รับการชี้แนะมานับพันครั้งแล้วเหตุใดข้าจึงยังไม่ขึ้นสู่สวรรค์ ในศตวรรษที่ผ่านมา ผู้ที่สามารถเรียนรู้เพียงเสี้ยวหนึ่งของกระบวนท่าของเซียนกระบี่ล้วนกลายเป็นปรมาจารย์ในภายหลังเหล่าจอมยุทธมารวมตัวกันอย่างล้นหลามในการประลองครั้งนี้ พวกเจ้า2 คนแค่ทำเต็มที่ก็พอ ข้าน้อมรับคำสั่งของท่านคารีเจ้าไม่คู่ควรกับความสุภาพของข้าก ฎของการประลองระบุให้หยุดก่อนที่จะบาดเจ็บ เจ้าชนะแล้ว เหตุใดเจ้าถึงยังลงมือสังหาร ในการประลองยุทธครั้งนี้การบาดเจ็บโดยไม่ตั้งใจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ผู้อาวุโสเจออิงอย่าใส่ร้ายข้าด้วยข้อกล่าวหาเท็จเจ้ากล่าวหาข้าอย่างไม่ยุติธรรม ไรยางอาย จะเป็นใครได้อีก ข้าจะสู้กับเจ้า
ข้าแค่กลัวว่าเจ้าจะทนไม่ไหว ที่ฉันจะทายนะสิ้นสุดลงกระบี่คือความโกลาหละ นี่ไม่ใช่วิชากระบี่ล้วนดอกหรือข้าไม่คาดคิดว่าเนบิลาอันซันเช่นนี้เด็กคนนี้จะสามารถเข้าใจมาได้ถึงเพียงนี้แท้จริงแล้วคงดุนใหม่นั้นน่าเกรงขาม ยอดเยี่ยม ทำได้ดีมากสิทธิ์ของข้า แม้เพียงแค่รู้พื้นฐานของวิชากระบี่แห่งความโกล่าล่ะก็ยังสามารถเอาชนะคู่แข่งทั้งหมดได้ โนวันซินเขายังเป็นคู่ต่อสู้ที่ข้าเอาชนะได้ในช่วงเวลาอันสั้นเช่นนี้เขาพัฒนาไปถึงระดับนี้ได้อย่างไร เจ้าแพ้แล้วนักกระบี่แห่งสำนักเสรีของเราไม่ใช่คนขี้ขลาด ในที่สุดข้าก็บังคับให้เจ้าขึ้นมาบนเวทีได้ เจ้าพร้อมที่จะตายแล้วหรือยัง ใครจะเป็นผู้ชนะ ยังไม่เป็นที่รู้แน่ชัด ยิงโส ซูชิใช้กระบวนท่าเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นสัญญาณของความไร้ความสามารถ เกิดอะไรขึ้น แย่แล้วข้าสอนวิชากระบี่แห่งความโกลาหลให้เขาเพียงแค่กระบวนท่าแรกเท่านั้นเขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับกระบวนท่าถัดไปตอนนี้ดูเหมือนว่าท่านผู้อาวุโสสูงสุดได้สอนชีเซียนซูไปแล้วเคล็ดวิชาลับถัดไปของสำนักเขารับมือกระบวนท่าของซูชิได้อย่างง่ายดายไม่มันอันตรายเกินไปสวรรค์ซูมินกลับสามารถสกัดกั้นกระบี่ของชีเซียนซูได้ ข้ารู้แล้ว ข้ารู้มาตลอดว่าซูเหมียนไม่ธรรมดา ในการประเมินกระบี่ข้างก่อนซูมินทำผลงานได้แย่มากเพียงแค่3 วันกลับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์หรือเชื่อมันเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือเชื่อจริงๆระวัง เป็นไปไม่ได้ ข้าไม่เคยแพ้ตั้งแต่เด็ก คนอย่างเจ้าเพิ่งจะชนะพวกอ่อนแอไม่กี่คนก็เหลืองแล้ว จริงด้วยเจ้าแค่ต้องได้รับการสั่งสอนซูชิเจ้าถอยไปก่อนข้าจะสู้กับเขาเอง เหมียน เจ้าต้องระวังตัว ซูเหมียน เจ้าอีกแล้ว เหตุใดเจ้าจึงต้องคอยต่อต้านข้าอยู่เสมอ เจ้าไม่มีทางรู้หรอกบางทีในชาติภพก่อนข้าอาจเป็นบันไดให้เจ้าก้าวเดินถูกผู้อื่นเหยียบย่ำดังนั้นในชาตินี้ข้าจะต้องเป็นอุปสรรคขัดขวางเจ้าเพื่อให้เจ้าไม่สมหวังในสิ่งใดเลย ซูมินเอาแต่หลบทำไมนางยอมแพ้ตั้งแต่ก่อนเริ่มสู้เลยหรือที่จริงแล้วไม่ใช่ซูมินดูเหมือนว่านางกำลังยกล้อเขาอยู่แท้จริงแล้วนางกำลังเล่นงานที่เซียนซูเล่นงานของวัตถุเถิด นางแพทยา เจ้ามันสารเลวแม่ของเจ้าก็สารเลวทั้งตระกูลของเจ้าก็สารเลวไร้หัวใจและโหดเหี้ยมอกตันยู ซูเมียนเจ้ากล้าดูถูกสิทธิ์ร่วมสำนักได้อย่างไร ท่านผู้อาวุโสสูงสุดท่านช่างตาบอดทั้งกายและใจจริงๆสิทธิ์ของท่านเพิ่งพูดจาดูหมิ่นท่านไม่ได้ยินแม้แต่คำเดียวเลยหรือพอโดนตีแล้วก็อยากจะหนีหรือฝีมือกระบี่ของเจ้าสำหรับข้าแล้วมันแย่เกินไปจริง
ไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้แล้ว คนอย่างเจ้า The ไม่ film คู่ was ควรให้ข้าชักกระบี่ออกมา translated and narrated by M Media. เจ้า และเจ้า พวกเจ้าทุกคนขึ้นมานี่ อะไรนะนั้นต้องการที่จะสู้กับคน6 คนเพียงลำพังหรือทำไมซูเมียนถึงได้ดุดันขึ้นมาทันที ซูเหมียน โปรดอย่าผีผาม พวกเขาทั้งหมดเป็นของท่านผู้อาวุโสสูงสุด10 ยอดฝีมือ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังเป็น หัวกะทิจากสำนักใหญ่ต่างๆ ความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่อาจประมาทได้ เจ้าช้างโอฮัมนะ ข้ามีเคล็ดวิชาลับของสำนักคุ้มครองอยู่ ถึงแม้ว่าเจ้าจะมีหมื่นความสามารถ เจ้าก็ไม่อาจทำร้ายข้าได้แม้แต่น้อย ในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เข้ามาพร้อมกันเลย นางพัสยา ในเมื่อเจ้าแสวงหาความตายด้วยตนเอง ข้าก็จะสนองความปรารถนาของเจ้า ตั้งกระบวนทัพ ไม่ดีแล้ว นี่คือเคล็ดวิชาลับของสำนัก กระบวนกระบี่เหิน6ประสาน กระบวนกระบี่เหิน6ประสาน คน6คนใช้กระบวนกระบี่พร้อมๆกัน แต่ละคนถือกระบี่เหินปราณกระบี่แปรเปลี่ยนเป็นกระบวนกระบี่เหิน6เล่มบรรจุพลังมหาศาลและอัคราลึกลับ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงที่ตกอยู่ในกระบวนนี้ ก็ไม่อาจหลบหนีพลังของมันได้ ตายซะ เหมียนระวัง ลมพัดเมฆาคลั่งกระบี่เคลื่อนตามลม เมื่อกระบี่ร่ายรำลมกวาดล้างความว่างเปล่า ลมกวาดจันทราลับดับศัตรู กระบี่ทะลวงฟ้าค้ำจุนฟ้า แตกสลาย กระบวนดาบพบประสานเหินหาวมันถูกทำลายลงแล้วนั่นคือผู้ที่สมควรได้รับอย่างแท้จริงอัจฉริยะแห่งวิธีดา ข้ารู้แล้วว่าข้าไม่ได้เข้าใจผิด หยุ่นเหอ เจ้าเลี้ยงลูกได้ดี2 คน ช่างมีฝีมือในการสั่งสอนจริงๆ ข้าไม่เคยให้ความช่วยเหลือพวกเขาเลย นี่คือโชคชะตาของพวกเขาเองทั้งหมด ผิดแล้ว ข้าคืออัจฉริยะแห่งวิธีดา ข้าเอง เจ้าเอง เป็นเพราะเจ้าทั้งหมด สู้ซูเมียนเจ้ากำลังทำอะไรการประลองดาบต้องหยุดก่อนที่จะบาดเจ็บสาหัสเจ้ากล้าทำร้ายสีพรุ่มสำนักได้อย่างไร ไอ้เท่าสารเลว สิทธิ์ไร้ประโยชน์ของเจ้าคนนี้ ก็ทำไม่ได้เช่นกัน ได้อย่างไร ตอนนี้เจ้าแก่แล้ว ตอนนี้สายตาของเจ้ามองเห็นแต่เพียง แผนการและเล่ห์เหลี่ยมอันต่ำทราม บังอาจเจ้ากล้าไม่เคารพผู้อาวุโสสูงสุดได้อย่างไร ไอ้เท่าสารเลวที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด เจ้าไม่สมควรได้รับความเคารพจากข้า เจ้า เจ้าหมายความว่าอย่างไร อะไรนะ ท่านผู้อาวุโสสูงสุดจะเริ่มอีกแล้วหรือ การใช้อำนาจข่มเหงผู้อื่น และกดขี่ผู้คนด้วยอำนาจ หากเจ้าทำร้ายบุตรชายของข้าแม้แต่น้อย ข้าจะให้เจ้าชดใช้ด้วยเลือด ฉีเซียนซู นี่เลือดที่เจ้าติดค้างข้า วันนี้ข้าจะให้เจ้าชดใช้ด้วยเลือด ชี่เฟิงเหมียน เจ้าคือชี่เฟิงเหมียน ชี่เฟิงเหมียนกลับมาเพื่อแก้แค้น ชีเฟิงเหมียน ท่านแม่ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าไม่เป็นไร มันคือยาพิษ แม่ เจ้าอยากจะฆ่าข้าหรือ ชีเฟิงเหมียนชีวิตของเจ้าช่างแข็งแกร่งจริงๆ พิษร้ายแรงเช่นนี้กลับไม่สามารถฆ่าเจ้าได้ ไม่คาดคิดใช่ไหมละเจ้าพยายามคิดหาวิธีเอาชีวิตข้าแทบตาย แต่กลับมีคนหนึ่งที่จริงใจและบริสุทธิ์ใจ อยากให้ข้ามีชีวิตใหม่ พวกเขาคือ ครอบครัวเก่าของเหมียนตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ เจ้าใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดหรือ พี่สาว ข้าไม่ได้ทำ ไม่ใช่ข้า เป็นเจ้าเอง เจ้ามันไร้ประโยชน์ เจ้าไม่มีค่า เจ้าสมควรถูกข้าเหยียบย่ำเพื่อให้ข้าก้าวขึ้นไป ข้าไม่ผิด บุตรชายของข้าไม่ผิด ทั้งหมดเป็นความผิดของแม่เอง
ความผิดของข้าคือสิ่งนี้ข้าไม่ควรวางยาเจ้าข้าควรจะใช้มีดกรีดคอเจ้า เพื่อให้เจ้าตายอย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เจ้ามีความรู้สึก ผิดบาปต่อข้าบ้างเลยหรือไม่ เจ้าอยากฟังความจริงหรือไม่ ไม่แม้แต่น้อยข้าไม่เคยเห็นเจ้าเป็นบุตรสาวเลย การฆ่าเจ้าไม่ต่างอะไรกับการฆ่าไก่ การฆ่าไก่คือการบำรุงบุตรชายของข้าการฆ่าเจ้าคือการปูทางให้บุตรชายของข้าไม่มีความแตกต่าง ดี เจ้าไม่มีความผิดบาปต่อข้าเลยแม้แต่น้อยข้าขอขอบใจเจ้าที่ไม่มีความรู้สึกเช่นนั้นต่อข้าการเปลี่ยนแปลงใดๆก็มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นกระบี่ของข้าจึงจะไม่ถูกรบกวน หยุดนะ The film was translated and narrated by M. Media. นี่หมายความว่าอย่างไร เซี่ยวเหมียนการประชุมวิธีดามีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนวิชาดาไม่ใช่ที่เจ้าจะมาแสดงความบุญแบ่งและก้าวร้าวเจ้าได้ละเมิดอย่างร้ายแรงพูดข้อหาควายกระบี่เลนเจ้าจะต้องถูกขับไล่และถูกไล่ออกจากหอควายกระบี่เลน ไอ้เท่าสารเลว เมื่อครูสิทธิ์รักของเจ้า ได้ตัดเอ็นมือของคู่ต่อสู้จริงๆ ตัดเอ็นมือของเขา ส่งผลให้การฝึกกระบี่ของคู่ต่อสู้ตลอด10 ปีต้องสูญเปล่าโดยสิ้นเชิง ตอนนี้เจ้ากลับมาที่นี่เพื่อเล่น เกมทำเป็นมองไม่เห็นนี้ ท่านเจ้าสำนักอวีกูรู้เรื่องนี้หรือไม่ ท่านเจ้าฮอวีคูมีอยู่ที่นี่ข้าเป็นผู้ตัดสินใจทุกอย่างในหอควายกระบี่เลนวันนี้หากวันนี้เจ้าไม่ใส่หัวไปก็อย่าโทษแต่แก่ผู้นี้ที่เมื่อก่อนนี้ ไอ้เท่าสารเลว ตั้งแต่ข้าเห็นเจ้าครั้งแรกข้าก็อยากจะซ้อมเจ้าแล้ว เด็กเลือดคอเจตจำนงแห่งกระบี่ที่แข็งแกร่งอะไรเช่นดีพร้อมแข็งแกร่งของสิทธิ์ใหม่ผู้นี้ช่างน่าเกรงขามทันทีนี้ข้าไม่ได้มองผิดไปใช่ไหมผู้อาวุโสสูงสุดกำลังทุกข์นานกดดันอยู่ ยังไม่ตายอีกหรือ ถ้ายังไม่ตายก็ลุกขึ้นมารับการซ้อมต่อไป จนกว่าข้าจะตีเจ้าจนตาย เจ้าคิดจะฆ่าข้าจริงๆหรือเจ้าไม่กลัวว่าจะทำให้เรื่องนี้บานปลายหรือ เจ้ากดขี่พวกเราเช่นนี้ เรื่องนี้ข้าตั้งใจจะระเบิดมันวันนี้ เจ้าทำร้ายสิทธิ์ร่วมสำนักและทำร้ายผู้อาวุโสเมื่อท่านเจ้าฮอร์ดและนักบุญกระบี่รู้เรื่องเจ้าจะไม่มีที่ยืนในวิธีแห่งกระบี่ทั้งหมด ดี ถ้าเจ้ามีความกล้าก็พาพวกเขามา ทั้งหมดที่นี่ ถ้าพวกเขากล้าที่จะไม่สนใจถูกผิดข้าก็จะตีพวกเขาด้วย ทำไมข้ารู้สึกว่านางหญิงพยองกว่าชีเซียนโซเซียอีกนางดูอ่อนโยนและอ่อนแอแต่แท้จริงแล้วคือกุหลาบเข้มข้นนางกล้าที่จะต่อต้านหอควายกระบี่เลน เหมียนพอได้แล้ว อย่าโอ้อวดเกินไป การแก้แค้นครั้งใหญ่ได้สำเร็จแล้ว ท่านแม่และซูชียังคงต้องสร้างชื่อเสียงในวิถีแห่งกระบี่ในภายหลัง มากเกินไปก็ไม่ดีเท่ากับไม่พอ เอาล่ะ เพื่อเห็นแก่ท่านแม่ของข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่ถ้าในอนาคตเจ้ากล้าที่จะเล่นลูกไม้ตื้นๆเหล่านี้อีกข้าจะฆ่าเจ้าอย่างแน่นอน ท่านแม่ เซี่ยวเหมียนข้าเกรงว่านางคือคนที่เจ้าสนิทที่สุดใช่หรือไม่เจ้าเต็มใจที่จะตายแทนนางหรือไม่หากเจ้าเป็นสิทธิ์ของข้าคงจะมีความสุขมากแต่น่าเสียดายเจ้าเป็นสิทธิ์ของเจ้าเองเช่นนั้นเจ้าก็มีแต่ทางตายเท่านั้น ถ้าเจ้ากล้าแต่ต้องนางข้าจะค้นหาสวรรค์ชั้นสูงสุดและนรกที่ลึกที่สุดข้าจะหาเจ้าให้พบอย่างแน่นอนและจะสับเจ้าเป็นพันชิ้น หากเจ้าปิดชีพตนเองข้าจะปล่อยมันดาของเจ้าไป เหมียนอย่าทำหากเจ้าเชื่อฟังเขา ท่านแม่ของเจ้าจะไม่ยอมมีชีวิตอยู่คนเดียวอย่างแน่นอน น้ำทัศยาเจ้ากล้าขัดคำสั่งข้าได้อย่างไร เจ้าไม่เห็นหรือว่านางกำลังหายใจลำบาก เจ้ายังต้องการชีวิตของข้าอีกหรือ เช่นนั้นก็รีบเขา เหมียนอย่าท ท่านแม่ข้าขอโทษข้าอยากให้ท่านรอดชีวิต ำฟังท่านแม่นะ ท่านแม่เพิ่งจะรู้ว่า ตลอด18 ปีที่ผ่านมาเจ้าอยู่ในบ้านของครอบครัวอื่น และต้องทนทุกข์ทรมานมากมาย ท่านแม่ทำให้เจ้าผิดหวัง ตอนนั้นท่านแม่ไม่ควรทอดทิ้งเจ้ากับท่านพ่อไปง่ายท่านแม่ขอโทษ มันเป็นความอ่อนแอของท่านแม่เอง ที่ทำให้เจ้าต้องทนทุกข์ทรมานมากขนาดนี้ ตอนนี้ท่านแม่ไม่สามารถปล่อยให้เจ้าเสียสละตัวเองและตายเพื่อท่านแม่ได้ เหมียนเจ้าคือชีวิตของข้าหากมีใครต้องตาย
ควรจะเป็นข้า ท่านแม่ ท่านแม่ ใครกันที่กำลังก่อความวุ่นวายนี้ คารวะท่านเจ้าหัวคารวะท่านเจ้าหัว คารวะท่านเจ้าสำนัก ท่านเจ้าหัวท่านมาได้เวลาพอดีบุคคลผู้นี้ทำร้ายสิทธิพรหมสำนักทำร้ายผู้อาวุโสขัดคำสั่งผู้ใหญ่และร้ายสิ่งคุดแค้นดูสิ้นเชิงต้องถูกลงโทษอย่างหนักริษดาของผู้อาวุโสสูงสุดนั้นยอดเยี่ยมตลอดหลายปีที่ผ่านมาท่านเจ้าให้ความเคารพแผ่นมาโดยตลอดซูเมียนกำลังจะเจอเรื่องใหญ่แล้วแม้ว่าซูเมียนจะแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่ท้าทายสวรรค์ท่านเจ้าฮาวิกุยอมไม่ยอมเพื่อสิทธิ์เพียงคนเดียวที่ไม่เชื่อฟังลงโทษผู้อาวุโสสูงสุดและก็มาเจริญวิธีดาบจำนวนมาก เจ้าสำนัก เหมียนยังเด็กนัก นางไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่เคารพกฎอย่างแน่นอน โปรดอย่าลงโทษนางเลย ท่านเจ้าสำนัก บุตรชายของข้าเป็นอัจฉริยะที่สวรรค์ประทานมา ปรมาจารย์แห่งวิธีสวรรค์นับไม่ถ้วน ต่างกระตือรือร้นที่จะรับเขาเป็นศิษย์พวกเราชื่นชมชื่อเสียงของเซียนกระบี่ และนั่นคือเหตุผลที่พวกเรามายังหอซ่อนกระบี่ บัดนี้ แต่พวกเรากลับถูกกดขี่โดยศิษย์หญิงผู้นี้ นี่มันช่างการรังแกที่อุกอาจ ท่านเจ้าหัวโปรดสั่งให้ตัดสินเอ็ดและกระดูกของนางทำลายพลังฝึกฝนของนางและให้บุคคลผู้นี้ถูกขับไล่ออกจากหอคอยกระบี่รินเพื่อเป็นยิ่งอย่างแก่ผู้อื่นถ้าบุคคลผู้นี้ยังคงอยู่ปัญหาในอนาคตจะไม่มีที่สิ้นสุดท่านเจ้าหัวท่านที่ผิดก่อนหรือไม่ พวกเจ้าทราบหรือไม่ว่านางเป็นใคร นางไม่ใช่หรือสิทธิท่านผู้อาวุโสเจออินพงรับเข้ามาใหม่ท่านเจ้าหัวท่านกำลังตีข้าวพอหนาวหรือ หากมีอะไรเกิดขึ้นกับนางไม่ต้องพูดถึงเจ้าเลย แม้แต่ข้าเองก็จะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่เลวร้ายเจ้าสำนักสำเนาพยายามฆ่านางในฐานะมหาผู้อาวุโสของสำนักแทนที่จะสร้างคุณูปการให้สำนักเจ้ากลับใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อรังแกผู้อ่อนแอและก็ทำการชั่วร้าย The film was ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป translated and narrated by เจ้าไม่ใช่ผู้อาวุโส media. ของสำนักกระบี่อีกต่อไปพาสิทธิ์ของเจ้าไปที่ห้องลงทันทำลายวิชาการต่อสู้ของเจ้าและออกไปจากหอคัมภีร์กระบี่ซ่อนทหารยามพวกเจ้าส่งแม่ลูกอาศัยพรสวรรค์ด้านกระบี่ทิ้งเล็กน้อยเขากระทำการอย่างไรยังอายหอคัมภีร์กระบี่ซ่อนของข้าไม่มีสิทธิ์ที่น่ารังเกียจเช่นพวกเจ้าเมื่อพิจารณาว่าพวกเจ้าเป็นคนก่อเรื่องนี้ขึ้นเองให้ทำลายวิชาการต่อสู้ของพวกเจ้าและออกจากภูเขาไปเองคุณชายชี ถ้าท่านรู้ว่าวันนี้จะมาถึงทำไมท่านถึงได้กระทำอย่างประมาทเลินเล่อเช่นนั้นก่อนหน้านี้ ถ้าได้ลงโทษแล้วผู้ที่ดูหมิ่นท่านถ้าหวังว่าท่านจะไม่ถูกโทษโกรธเคือง เจ้าสำนักอวีกูช่วยท่านแม่ของข้าไว้ สู้เหมียนซาบซึ้งใจตลอดไป พาพวกเขาไป พวกเจ้าคนอ่อนแอเห็นตาสิไม่ได้เจอกันนานเลย เขามาอยู่ที่นี่ทำไม เขาคือใคร แต่งกายโอกวัชนี้ เขาไม่เหมือนคนตาสี เขาคือผู้ที่มีความสำเร็จด้านกระบี่สูงสุด ในแคว้นหู เต๋อชวนเจียคัง วิชากระบี่ของเขาดุดันและไร้ความปราณี เขาเคยต่อสู้ในการประลองนับพันครั้ง และผู้ที่เอาชนะเขาได้ มีเพียงเทโพกระบี่และเซียนกระบี่เท่านั้น ใครคือเซียนกระบี่ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน ข้ารู้เพียงว่านางเป็นจอมกระบี่หญิง1 ในล้าน ระหว่างการประลอง นางมักจะสวมหน้ากากและไม่มีใครรู้ใบหน้าของนาง นี่ท่านเตอชวนท่านมาถึงเสียทีหากท่านไม่ได้บอกเบาะแสแก่ข้าคงไม่มั่นใจอย่างแน่นอนในการกลับมายังสารดาบลับแห่งนี้ ท่านมหาผู้อาวุโสเจ้าสมคิดกับศัตรูต่างชาติจริงๆหรือ หากท่านไร้ใจก็อย่าโทษท่าที่ไร้คุณธรรมเมื่อเรื่องราวมาถึงแค่นี้แล้วข้าก็ไม่จำเป็นต้องซ่อนเร้นอีกต่อไปข้าได้ถวายความภักดีต่อท่านเตอชุนมานานแล้วท่านเตอชวน หอวิชาดาบ ตามที่ข้าสืบมาเซียนกระบี่ได้เก็บตัวฟื้นฟูร่างกายมาหลายวันแล้วคาดว่าอาการบาดเจ็บภายในของเขายังไม่หายดีการประชุมตกเจียงกระบี่นี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวดีย้อนกลับไปตอนนั้นกระบี่เทศ
ทำให้ข้าพ่ายแพ้อย่างยับเยินจนข้ากลายเป็นตัวตลกของทั้งแคว้นหูหากข้าไม่แก้แค้นความแค้นนี้ข้าขอสาบานว่าจะไม่เป็นมนุษย์ เจ้าก็นอกแต่งอยู่สำนักทุ่มเทความพยายามมากมายในการบ่มเพาะเจ้าแต่เจ้ากลับสมคบคิดกับคนของแคว้นหู การฝึกฝนในศาลาดาบแบบนั้นเคร่งครัดและยากลำบากต้องละทิ้งกิเลสตัณหาในฐานะปรมาจารย์แห่งวิธีกระบี่ท่านเตอร์ชัวสามารถมอบให้ข้าได้การปฏิบัติที่รองจากคนทิ้งคนเดียวและอยู่เหนือคนนับหมื่นสมบัติและคำพิลับนับไม่ถ้วนอยู่ภายใต้การครอบครองของข้าหากไม่ใช่เพราะความเหลือเฟือของท่านเตอร์ชัวการพัฒนาวิชากระบี่ของข้าผมไม่รวดเร็วถึงที่นี้ต้องกันข้ามพวกท่านต่างหากที่ไม่แสดงความไว้วางใจข้าในฐานะผู้อาวุโสสูงสุดแต่พวกท่านกลับไม่ยอมแนะนำข้าให้รู้จักกับเซียนกระบี่ข้ารู้สึกเสียใจอย่างแท้จริงที่ไม่ได้ทำท่านเธอชวนเร็วกว่านี้ เจ้า หยุดทำจุดประสงค์ที่ข้ามาที่นี่ในคราวนี้คือการทำลายศาลาดาบหลักของพวกเจ้าเพื่อให้นักกระบี่แคว้นหูของเราได้ตั้งลูกรักในตาสี ฟันไปเถอะเจ้าชวนเที่ยคำหอคำพีกระบี่ซ่อนที่นี่ไม่ใช่ที่ท่านจะบุกรุกได้อย่างอิสระหากท่านยังคงปฏิเสธที่จะจากไปอย่าหาว่าข้าไม่เมตตาท่าน ตอนนี้วิชาดาบฟันเทพสังหารของข้าได้บรรลุถึงขั้นสูงสุดแล้วไม่ต้องพูดถึงเจ้าแม้แต่กระบี่เทพและเซียนกระบี่จะโจมตีพร้อมกันข้าก็จะยังคงเหยียบย่ำพวกเขาไว้ใต้ฝ่าเท้า เจ้าถูกห้ามดูหมิ่นเทพก็ระบี่และเซียนกระบี่ตายซะเคล็ดวิชาของผู้นี้ช่างลึกซึ้งและอย่างไม่ถึงจริงๆ นี่เป็นเพียงกระบวนท่าแรกเท่านั้นแต่เจ้ากลับต้านทานไม่ได้ตาสีของพวกเจ้าก็เป็นแค่ผู้คนไร้ประโยชน์ที่เอาแต่กินรอจนกว่าข้าจะสังหารนักกระบี่ชั้นนำทั้งหมดในอันดับหมื่นกระบี่ของพวกเจ้าทีละคนแล้วข้าจะไปหากระบี่เทพและเซียนกระบี่เพื่อแก้แค้นความแค้นจากกระบี่ทิ้งเล่มเดียว ในเมื่อคำพูดดีๆไม่มีประโยชน์ข้าก็จะเผชิญหน้ากับท่าน The film was translated and narrated by M Media. นี่คือวิชากระบี่แห่งความโกลาหลของปรมาจารย์กระบี่วิชากระบี่แห่งความโกลาหลนี่อาจจะเป็นวิชาในตำนานถูกต้องนี่คือของเซียนกระบี่หลังจากที่กลายเป็นปรมาจารย์อันดับหนึ่งแห่งวิถีกระบี่เคล็ดวิชากระบี่ที่แข็งแกร่งที่สุดที่สร้างขึ้นเมื่อปลดปล่อยออกมาแบรนด์กระบี่นับพันรวมตัวกันในพริบตาแปรเปลี่ยนเป็นเงากระบี่ที่จับต้องได้นับไม่ถ้วนราวกับพายุที่รุนแรงพุ่งเข้าใส่ศัตรูกระแสพลังกระบี่ทุกสายล้วนมีเจตจำนงกระบี่อันยิ่งใหญ่และพลังแห่งกฎเกณฑ์ ตัดยินหยางสังหารฝ่าดินทำลายความวุ่นวาย นี่คือวิชากระบี่ไร้เทียมทานที่รวบรวมแก่นแท้สูงสุดแห่งวิถีกระบี่สมกับชื่อเสียงจริง เจ้าหาวิกูได้เรียนรู้สุดยอดวิชาเฉพาะของเซียนกระบี่นี่คือชัยชนะที่แน่นอน ไม่เขาแพ้แล้วแต่ชวนดูเหมือนจะต้านทานแทบไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงเขากำลังดูดซับพลังกระบี่ของเจ้าสำนักอวิกู เจ้าสำนัก เกิดอะไรขึ้น แค่นี้เองหรือเจ้ายังห่างฉันจากเซียนกระบี่มากนักกระบวนท่าดาบของเจ้าอ่อนแอวิชากระบี่ของเจ้ายังตื้นเขิน แท้จริงแล้วเข้าใจวิชากระบี่แห่งความวุ่นวายทั้งหมด ท่านอาจารย์ของข้าสอนข้าด้วยตนเองข้าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเรียนรู้มัน ข้าขออภัยจริงๆที่ทำให้เสียงกระบี่ต้องเสื่อมเสียชื่อ เจ้าสำนักอวิกูท่านไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองชื่อเสียงของชายชราผู้นั้นไม่มีค่าเท่าไหร่นอกจากนี้ท่านก็ได้ทำดีที่สุดแล้ว
และไม่ได้ทำให้สำนักกระบี่เร้นลับเสื่อมเสีย ใช้ชนะผู้นั้นไปแล้วเป็นไปตามคาดหากไม่มีเซียนกระบี่เป็นเสาหลักของพวกเจ้าข้าก็แค่ขยับมือก็สามารถบดขยี้พวกเจ้าทั้งหมดได้ดาซีเป็นพวกไร้ค่า เสี่ยวชี เจ้าจะทำอะไร แม้แต่เจ้าสำนักก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ปัจจุบันมีเพียงนักกระบี่หญิงแห่งทำเนียบหมื่นกระบี่และปรมาจารย์กระบี่ที่สามารถปราบเขาได้ ในเมื่อตอนนี้ทั้งสองท่านไม่อยู่ที่นี่ หากเจ้าไปเจ้าก็มีแต่จะหาที่ตาย เซียนกระบี่เคยกล่าวไว้ว่าพรสวรรค์ธรรมดาสามารถชดเชยได้หากวิชากระบี่ของเจ้าตื่นเขินเจ้าก็ฝึกฝนได้แต่จิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้จะต้องไม่ถูกทำลาย พูดได้ดี เสี่ยวฉี ต่อไป ดูข้าให้ดี พี่สาว เป็นไปตามคาดพวกเจ้าก็เป็นแค่พวกอ่อนแอดาซีพวกเจ้าทุกคนจงคุกเข่าต่อหน้าข้าและยอมสวามิภักดิ์ต่อแคว้นลูกของเรามิฉะนั้นทุกคนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้ข้าจะลงมือเองส่งพวกเจ้าทุกคนลงนรก เจ้าจะไม่มีทางทำได้ มีใครอีกบ้างที่ไม่ยอมสวามิภักดิ์ขึ้นมาได้ซะ ข้าไม่ยอมจำนน เหมียน แม่รู้ว่าเจ้ามีพรสวรรค์เป็นเลิศ แต่ด้วยวิชาดาบของเจ้าในตอนนี้ เจ้าก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา รีบกลับมากับแม่เถอะ ท่านแม่วางใจได้ แม้แต่เจ้าฮอวิกุก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาหากท่านเป็นพี่สาวท่านก็จะตายเปล่า ถูกต้องแล้วสู่เหมียน วิชาฝีมือของผู้นี้ลึกซึ้งและยังไม่ถึง มีเพียงเทโพกระบี่หรือเซียนกระบี่เท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับเขาได้ เจ้าห้ามพลีผามเด็ดขาด ปล่อยนั่นไป ท่านเจ้าสำนัก เจ้า ดาซีช่างเป็นชายที่สง่างามกลับปล่อยให้สตรีธรรมดาคนหนึ่งก้าวออกมา ผู้หญิงแล้วไง เจ้าก็เป็นแค่นักกระบี่คนหนึ่ง ที่โผล่มาจากที่เล็กๆ ข้าที่เป็นผู้หญิง ก็สามารถต่อสู้ได้เช่นกัน เจ้าจะไม่แม้แต่จะจำท่านแม่ของเจ้าได้เลย เจ้าเด็กวัวดีในเมื่อเจ้าอยากตายเช่นนั้นข้าก็จะมอบให้ดาบล้ำค่าของข้าเล่มนี้ก็หายเลือดมานานแล้วข้าจะเอาเจ้าเป็นคนแรกเพื่อฉลองมัน เจ้าจะเห่าหอนไปเท่าไหร่ก็ได้ เพราะวันนี้ คือวันที่เจ้าจะตาย The film was translated and narrated by M Media. ไม่ดีแล้ว นี่คือกระบวนท่าเดิมอีกแล้ว อะไรนะ นางหลบได้จริงๆ กระบวนท่าที่เอาชนะเจ้าสำนักได้ เป็นไปได้อย่างไรเด็กสาวคนหนึ่งเหตุใดนางจึงมีพละกำลังที่เทียบเท่ากับนักกบีลึกลับผู้นั้นจากเมื่อครั้งนั้น เจ้าจะรู้ได้อย่างไร ว่าข้าไม่ใช่เขา เป็นไปได้ไหมว่า นางคืออันดับหนึ่งในทำเนียบหมื่นกระบี่เซียนกระบี่ นางไม่เพียงแต่เป็นเซียนกระบี่นางยังเป็นสิทธิ์ส่วนตัวเพียงคนเดียวของเซียนกระบี่ด้วย อะไรนะ อะไรนะ เลวไหลแม้ว่านักกบีผู้นั้นจะมีอายุและรูปร่างคล้ายเจ้าแต่เขาไม่มีทางลดตัวลงมาอยู่ในสลาดับละในฐานะสิทธิธรรมดาจริงกระนั้นข้าก็ต้องยอมรับว่าเจ้ามีความสามารถโดดเด่นอย่างยิ่งน่าเสียดายพรสวรรค์อันดุโรดเช่นนี้กลับมาอยู่ในตาสีอันสกปรกสมควรตายเท่านั้น ระวัง นี่คือไพ่ตายของเต๋อชวน เนื้อไฟยังมีฟ้าวันนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าดูถึงพลังที่แท้จริงของข้า สุเหมียน หนีไป เหมียน เจ้าจัดการเรื่องนี้ไม่ได้รีบลงมาเร็ว ท่านแม่ วางใจได้ ข้ามีความสามารถที่จะปกป้องท่าน และยังมีความสามารถที่จะปกป้องทุกคน หญิงหยางขาดสะบั้นฟ้าดินพังทลาย กระบี่หลบหนีปฐมภูมิ ทุกวิถีว่างเปล่า
เป็นไปได้อย่างไร เตอร์ชวนแพ้แล้ว พี่สาวของข้าชนะแล้ว ข้าจำได้แล้ว นี่คือกระบวนท่าสุดท้ายของวิชากระบี่แห่งความโกลาหลกระบี่เดียวพาความโกลาหลข้าไม่คิดว่าซูเหมียนจะสามารถใช้มันได้จริง ดูไปทิ้งเท่านี้นางก็เชี่ยวชาญเคล็ดวิชาลับเฉพาะของเซียนกระบี่แล้วหากเรื่องราวดำเนินต่อไปเช่นนี้ซูเมียนจะมีศักยภาพไร้ขีดจำกัดการมีซูเมียนเป็นพรที่ยิ่งใหญ่สำหรับหอคำที่กระบี่ซ่อนของเราอย่างแท้จริง ทำไมข้าถึงขยับไม่ได้ เจ้าทำอะไรกับข้า คุณอย่างเจ้า การเรียนรู้วิถีแห่งกระบี่จะนำมาซึ่งหายนะแก่โลกเท่านั้น วันนี้ข้าเพียงแค่ตัดเส้นเอ็นและกระดูกของเจ้า และไว้ชีวิตเจ้า แต่ข้าหวังว่าเจ้าจะปรับปรุงตัวตั้งแต่นี้ไป ใส่หัวไป ยืนกรานที่จะก่อปัญหาโดยไม่มีเหตุผล เสียเวลาของข้าจริง ๆ เหมียนข้าไม่คิดเลยว่าเจ้า ไม่เพียงเติบโตอย่างปลอดภัยและแข็งแรง แต่ยังกลายเป็นเซียนกระบี่หญิงที่ผู้คนนับพันชื่นชม ๆ ท่านแม่ ข้าไม่ได้เป็นแค่นางเซียนกระบี่เท่านั้น แต่ยังเป็นลูกสาวของท่านด้วย พี่สาวข้ารู้แล้วท่านแอบชี้ในข้าอยู่ปรมาจารย์กระบี่พี่สาวท่านเป็นศิษย์ของท่านเซียนกระบี่จริงๆหรือ แน่นอน ถ้าอย่างนั้นท่านพาข้าไปพบเขาได้หรือไม่เขาคือไอดอลของข้าเขาเป็นทีมแสงนำทางในวิชากระบี่ของข้า ท่านอาจารย์ ท่านยังดูการแสดงนี้ไม่พออีกหรือ เป็นท่านเซียนกระบี่จอริงลิงด้วย กระบี่เซียนกระบี่ก็อยู่ที่นี่ด้วย เป็นกระบี่เซียนจริงๆด้วย เจ้าสังเกตเห็นข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนที่เจ้าสำนักอวีกูกำลังถูกซ้อม ข้าหมายถึงท่านอาจารย์ เจ้าสำนักอวีกู ได้เฝ้าสำนักกระบี่เร้นลับให้ท่านมานานแล้ว และท่านก็แค่ยืนดูอยู่เฉย ถ้าก็อยากจะเห็นเหมือนกันไม่ใช่หรือว่าฝีมือกระบี่ของเจ้าพัฒนาไปมากแค่ไหนแล้ว ๆ ถ้าอย่างนั้นมาประลองกัน ท่านอาจารย์จะได้ดูอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ไม่แน่เลยแค่คือเซียนกระบี่ข้าจะใช้กระบี่ออกมาอย่างไม่ระมัดระวังได้อย่างไร ข้าก็เป็นนางเซียนกระบี่เช่นกัน มาเถอะท่านอาจารย์มาประลองกัน